สวัสดีครับก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในรายการศิลปะในการครองรักครองเรือนก่อนอื่นก็ขออวยพรให้กับทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมอยู่ในขณะนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสมหวังในการครองรักครองเรือนด้วยกันทุกท่านจากใจจริงของผมโอมอาริยะและเจี๊ยบกัลยาณีผู้ร่วมดำเนินรายการค่ะครับพอได้เวลาเรามีนัดกันนะครับมาเจอกันเป็นประจำนะฮะนำสิ่งที่ท่านผู้ฟังลืมไปแล้วมาสะกิดสะเกาเพื่อให้ครอบครัวท่านมีความสุขจริงไหมก็เรามาค่อยๆฟังกันดูนะครับถ้าฟังดีมีประโยชน์ก็บอกผู้อื่นฟังต่อถ้าฟังแล้วไม่มีประโยชน์ก็ไม่ว่ากันนะครับผมวันนี้ค่ะก็มาถึงในช่วงนี้ยังไงฝากไว้สักนิดหนึ่งนะคะสำหรับท่านที่ติดตามรับชมรับฟังรายการศิลปะครองรักครองเรือนของเราในรายการคุณโอมอาริยะก็ยังมีของขวัญมามอบให้อยู่ตลอดนะคะจะเป็นปลอกหมอนที่มีคาถาชินบัญชรอยู่บนปลอกหมอนเสร็จสับตัวใหญ่เลยนะคะอ่านง่ายไหว้พระสวดมนต์กราบพระกราบหมอนหลับสบายฝันดีนะคะหลายท่านบอกมาแบบนั้นหรือว่าจะเป็นกระเป๋าซ่อนรูปเหมือนใบเล็กๆแต่พอกางออกมาเป็นใบใหญ่เลยนะคะอันนี้คุณโอมก็จัดไว้ให้19ข้อที่ไม่ควรปฏิบัติในการครองรักครองเรือนแปะติดฝาบ้านเลยนะคะ จะได้ไม่เป็นเหมือนในเรื่องของข่าวคราวที่เราได้ติดตามรับฟังกันมาเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีพระมอบให้อยู่นะคะเป็นพระสมเด็จท่านพระยานสมเด็จยานรุ่น100 ปีนะคะใช่ครับผมที่เดี๋ยวนับวันก็คงจะหายากขึ้นแล้วยากขึ้นครับแล้วนี้เราถือว่ามาแจกแฟนรายการเป็นการเผยแผ่พุทธคุณร่วมกันนะคะอยากให้ทุกท่านได้เผยแผ่พุทธคุณร่วมกันคุณองค์ก็พยายามอยากให้ได้ทุกบ้านเลยครับมาลุ้นกันฮะอันนี้1 2 3ค่ะคุณองค์คะครับ1 2 3นี่อย่าลืมนะครับถ้าหากว่าท่านอยากจะได้ปฏิบัติตามโทรศัพท์เข้ามาครับที่097-231-3591นะคะครับ097-231-3591สอบถามดูว่าเลขมงคลที่คุณโอมหมายถึงที่อยากจะร่วมรับพระด้วยกัน1 2 3นี่คืออะไรนะนี่รับได้เลยนะครับแต่ในกรณีนี้นะโทรมาถามสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าแต่ถ้าประเภทนี้เรากำหนดบ้านละ2 องค์นะฮะต้องบอกกันอย่างนี้เลยนะครับทีนี้เราจะมีแจกเท่าที่เราจะมีอยู่จนกว่าหมดของเมื่อไหร่หรือว่าบทแบบสิ่งมงคลเมื่อไหร่เราก็หยุดก่อนหยุดเลยนะฮะอันนี้ต้องบอกกันอย่างนี้ครับผมค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องดีๆที่เรียนให้ทราบก่อนนะคะทีนี้มาตอบรับจดหมายจากท่านผู้ฟังที่ติดตามรายการของเรากันบ้างตามที่เรียนให้ทราบตั้งแต่ต้นรายการจดหมายยังเป็นหัวใจสำคัญของรายการตลอดแต่ว่าถ้าเดี๋ยวช่วงต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีอีกหลายรูปแบบที่จะมาเพิ่มเติมนะคะจะเป็นการFacebook Live นะก็จะมีคำถามมาจากท่านที่ติดตามชมการไลฟ์อยู่หรือว่าจะเป็นทางไลน์ส่งเป็นพิมพ์เข้ามาได้เลยหรือว่าจะเป็นในขณะที่กำลังชมกันอยู่แล้วก็จะมีคำถามเพิ่มเข้ามาก็ได้ตลอดเลยนะคะได้ครับเราจะได้ตอบรับให้ทราบค่ะตอนนี้เราตอบจดหมายกันนะคะคุณอมคะครับผมฉบับนี้มาจากคุณดำเนินสะดวกนะคะครับคุณเขียนบอกว่าสวัสดีค่ะคุณโอมและคุณเจี๊ยบค่ะสวัสดีครับดิฉันเป็นแฟนรายการธัญวัฒน์จอมใจแล้วก็ใช้ยาหม่องด้วยนะคะขอบพระคุณครับทีแรกดิฉันก็ใช้แบบน้ำเห็นว่าดีก็เลยลองให้สามีดื่มดูเขาดื่มเขาก็บอกว่าดีครับผมเพราะอาการจุกแน่นในท้องจนเป็นดานตอนนี้เขาบอกว่าไม่มีปัญหาแล้วครับผมทำงานไม่เหนื่อยดีด้วยเขาอายุ65แล้วค่ะครับผมเรา2 คนทำสวนสามีดิฉันจะทำเองทุกอย่างไม่เคยจ้างเลยนะคะโอ้เยี่ยมมากแข็งแรงนะคะแม้แต่โกยดินก็ทำเองที่ก็ไม่น้อยนะคะ10 ไร่แต่ก่อนทำเองก็จริงแต่ทำได้ไม่มากไม่เคยโกยดินแต่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่ได้ดื่มยาว่านไป5 ขวดแล้ว รู้สึกว่าเขาทำงานได้เยอะค่ะแล้วเขาก็ยังไปแนะนำเพื่อนๆเขาดื่มด้วยพวกเขาพากันฝากดิฉันไปซื้อละค่ะต้องขอบคุณคุณเลยนะคะช่วยเผยแพร่เห็นไหมตอนนี้ก็เลยทานกันเยอะขึ้นแล้วนะคะสามีทานตอนเช้ากับเย็นก่อนอาหาร2 มื้อค่ะดีครับทานแบบนี้ถูกต้องไหมคะคุณโอมใช้ได้ครับสำหรับผู้ชายนะคะสำหรับผู้ชายใช้ได้เลยครับส่วนดิฉันทานแบบน้ำไป5 ขวดตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นแบบแคปซูลดูค่ะครับผมดิฉันทานเช้าเย็นก่อนนอนอายุ58ทานถูกต้องไหมคะคุณโอมครับและมีเรื่องจะเล่าให้ฟังอีกอย่างด้วยนะคะคือดิฉันเป็นฤทธิ์สีดวงแบบกลีบมะไฟนี่แปลว่าเยอะยังคะกลีบมะเฟืองนี่เขียนกลีบมะไฟก็ไม่เป็นไรเหมือนกันก็กลีบมะเฟืองครับอันนี้แปลว่าเยอะไหมคะกลีบมะเฟืองก็พอสมควรแล้วครับแต่ขั้นสุดยอดนี่คืออะไรคะ
เป็น กลีบมะเฟืองเนี่ยน่ากลัวฮะ อ๋อใช่ไหมคะ กลีบมะเฟืองที่สุดยอดแล้ว ดิฉันเป็นมา10 กว่าปีแล้ว ครับผม พอเข้าห้องน้ำก็จะมีเลือดออกทุกครั้งค่ะคุณโอม ถูกต้องครับ ดิฉันรักษามาหลายอย่างก็ยังเหมือนเดิมค่ะ อืม แต่หลังจากทานยาว่านไป5 ขวด ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเลือดไม่ค่อยออกแล้วค่ะ อืม แล้วดิฉันก็เลยลองกินของแสลงที่คุณโอมชอบพูดถึงบ่อย ครับ ๆ พวกหน่อไม้ พวกต้นกูไฉเหรอคะ ครับ ต้นกูไฉคือขึ้นช่ายบอกค่ะ คือต้นกูไฉเขียนไว้แบบนี้จะก็ไม่รู้ว่าต้นกูไฉ กุชัยก็เรียกกุชัยครับไม่เป็นไร อ๋อซึ่งแสลงมากสำหรับฤทธิ์สีดวงใช่ไหมคะ อืม และดิฉันก็อดทั้ง2 อย่างมาเป็น10 ปีแล้ว อืม แต่พอตอนนี้หลังจากทานยาว่านไป5 ขวด ดิฉันก็ลองกินหน่อไม้กับกูไฉติดต่อกันหลายวัน ก็ไม่มีเลือดออกเหมือนเดิม ดิฉันดีใจมากค่ะคุณโอม ครับดีใจด้วยครับ ต้องขอบคุณยาว่านจอมใจและคุณโอมคุณเจี๊ยบด้วยนะคะ ครับ อันนี้แสดงว่าล้างเนื้อถูกล้างยา ร้านเนื้อทุกร้านยาเราไม่กล้ายืนยัน เราไม่ยาว่านไม่ได้รักษาเรื่องฤทธิ์สีดวง ครับ นะะ ไม่ได้การรักษาฤทธิ์มันช่วยได้ครับ อันนี้พูดกันตรงๆนะ แต่ว่าเราไม่ได้เน้นในทางเรื่องของฤทธิ์สีดวงนะครับฤทธิ์สีดวงเนี่ยมันก็ต้องเป็นอีกสูตรหนึ่งโดยเฉพาะเลยนะครับ ต้องมีพวกอัคคีทวารหรืออะไรแบบนี้นะครับ หลายๆอย่างนะฮะที่ว่า อันนี้ถือว่าโชคดีมากเลยนะคะ ครับโชคดีครับอันนี้รางเนื้อถูกรางยานี่เขาเรียกว่าบุญรักษา อ๋อ นะ บุญรักษา ครับ เนาะ ผม แล้วก็อยากจะถามคุณโอมหน่อยเดียวค่ะ ได้ครับ คือถ้ากินยาว่านจอมใจเป็นนานๆจะมีผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่า ครับผม มีคำถามเดียวค่ะ ยินดีครับ คุณโอมช่วยตอบให้ทราบด้วยนะคะ ยินดีเลยครับ ลง ครับ ชื่อจากคุณอดำเนินสะดวกค่ะ ครับขอบคุณคุณดำเนินสะดวกนะครับคำถามเดียวของท่านนี่มีคุณค่า ค่ะ ผมบอกอยู่แล้วนะครับว่ากินถ้าเราหมดประจำเดือนก็ทาน 25 วัน ค่ะ นะฮะหยุด 5 วันหรือ 6 วันนะฮะแล้วถ้าหากว่าเรามีประจำเดือนอยู่เวลาประจำเดือนมาเราก็งดนะฮะแล้วมันมีข้อหนึ่งนะครับที่ผมบอกว่าทานเถอะครับ ยิ่งทานยิ่งทานยิ่งทานยิ่งอะไร ผมไม่ตอบ ผมบอกได้คำเดียวว่า มีแฟนรายการที่ทานเป็น10 ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับตลอดระยะเวลาเลย ยิ่งกินแล้วเขาส่งรูปมาให้ผมดูด้วยนะครับเขาอายุ 60 กว่า แต่รูปที่ถ่ายมา หรือว่าเขาบอกมาในจดหมายนะครับ คนมีแต่ทักเขาว่า 40 กว่าจะ 50 หรืออะไรแบบเนี้ยเขาก็หัวเราะยิ้มในใจ จดหมายอย่างนี้มีมาไหม มีมาเยอะ ค่ะ ใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ ถูกไหมฮะอันนี้ ค่ะ อย่างจดหมายอย่างเงี้ยมีมา ผมก็บอกยิ่งกินยิ่ง แต่เราจะพูดว่ายิ่งอะไรเนี่ยมันพูดไม่ได้เหมือนเป็นการโฆษณาโอ้อวดนะครับ อย่างที่ผมบอกว่ากินแล้วจะสวยจะงามอย่างเงี้ยผิวสวยผิวงาม อันนี้ลองพิสูจน์กันเอง แต่ไม่ใช่กินวันนี้หายหรือเดือนนี้ทีเดียวดี อาจจะใช้เวลาสัก3 เดือน อย่างน้อยที่สุดเรื่องของผิว ค่ะ นะครับ จะเห็นเลยว่าต่างกันขนาดไหนอันนี้และหลังจากนั้นก็ทานไปได้เรื่อยๆพอทานไประยะยาวๆขึ้นเราก็ทานแค่วันละ2 เวลาก็พอ ค่ะ นะครับเพื่อรักษาสมดุล แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดถ้าเกิดเราทานวันละ3 เวลาเนี่ยครับผู้หญิงของเราทุกคนนะอยากจะมีเสน่ห์ในเรือนกาย แต่การมีเสน่ห์ในเรือนกายขึ้นมาเมื่อไหร่เราจะรู้ว่ามีคุณค่าอย่างไร แถมสามีแข็งแรงด้วยโกยดินทุกวัน โอ้อย่างนี้นี่มันรับรองได้เลยครับ ค่ะ สบายมากผมบอกได้แค่นี้เองนะครับว่ามันไม่มีรบผลของการยิ่งทานยิ่งทานยิ่งนะครับนะอย่างที่ผมบอกแล้วครับว่ามันไม่เหมือนคนอื่นนะฮะอันนี้อย่างเช่นยาสตรีจอมทองของเราเนี่ยเวลามีประจำเดือนมากินกระทุ้ง ค่ะ นะบางคนก็เวลาประจำเดือนมาน้อยผมก็จะแนะนำให้กินยาสตรีจอมทอง ก็เหมือนกับยาสตรีทั่วๆไปนะฮะอันนี้ก็บอกตรงๆเลย ลองดูกันแล้วกันนะครับว่ายิ่งกินยิ่งกินยิ่งกินยิ่ง3 ยิ่งเลยครับว่าเป็นอย่างไรถ้าอยากจะรู้ก็ลองต้องโทรศัพท์มาถาม ใช่ เพื่อดูเจ้าหน้าที่แล้วให้คำตอบได้ด้วยนะครับ ค่ะ อันนี้นะฮะ ค่ะก็097-231-3591 บอกอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ ค คะ รับผม แล้วก็มีคำถามเดียวแต่ว่าเป็นคำถามที่มีคุณค่าคุณโอมอธิบายให้ทราบเรียบร้อยนะคะ ครับผม เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักสักครู่ค่ะ ครับ ประจำเดือนมาไม่ปกติใช้ยาว่านชักมดลูกจอมใจ มีทั้งชนิดน้ำและผงสกัดบรรจุแคปซูล อะไรน่ะ ยาธาตุจอมทองไงล่ะ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อปวดท้องขับลม และเป็นยาบำรุงธาตุไม่ได้โมนะ ยาธาตุจอมทองเป็นยาแผนโบราณ มีทั้งยาธาตุจอมทอง และยาธาตุจอมทองแคปซูลสกัด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา 1 2 3 ท้องผูกใช้ยาถ่าย1 2 3
วดเมื่อยตามร่างกายเคล็ดขัดยอกแมลงกัดต่อยท้าถูนวดด้วยยาหม่องสมุนไพรตราจอมทองกล่องสีฟ้ามีกลิ่นหอมเย็นชื่นใจ ยามองสมุนไพรตราจอมทองครับ ยามองสมุนไพรตาจอมทองเจ้า ยามองสมุนไพรตราจอมทองเด้อครับ ยามองสมุนไพรตราจอมทองฮิ ครับก็อยากจะฝากเอาไว้นะครับสำหรับท่านสุภาพสตรีลองทานดูครับเกี่ยวกับว่านชักมดลูกจอมใจนะฮะถ้ามีประจำเดือนปวดเมนดำมากระปิดกระปรอยเป็นไข้เหล่านี้ลองใช้ครับจะเป็นอย่างไรรับรองว่าท่านค่อยจดหมายเข้ามาคุยกันนะครับ ใช่ อันเนี้ย ค่ะ หรือจะเป็น 1 2 3 ปิดนี่นะคะ ก็อย่าลืมกันสำหรับผลิตภัณฑ์1 2 3 เรื่องของท้องผูกเรื่องของเสียใช้กันนานแล้วค่ะ40 กว่าปีแล้ว เรื่องส่วนเกินก็ใช้กันยาวนานแล้วเหมือนกัน รู้จักกันทุกท่านเลยตามร้านขายยาใกล้บ้าน 1 2 3 อย่าลืมกันนะคะ ครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับขอฝากกระเบนเหน็บไปด้วยนะครับปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับหรือปวดหลังปวดเอวปวดตามข้ออะไรอย่างนี้ลองใช้กระเบนเหน็บทานวันละ3 เวลาเช้าเย็นก่อนนอน แล้วจะรู้ว่าดีอย่างไร ประเภทอีกอันหนึงนะครับลองทานได้นะครับประเภทนิวร็อกนะครับนวดด้วยยาหม่องจอมทองนะครับคู่กันครับฝากไว้ด้วยนะครับผม ค่ะเอาละค่ะมาดูจดหมายจากท่านผู้ฟังนะคะในช่วงนี้ฉบับนี้มาจากคุณอบ้านผือนะคะ คุณอเขียนบอกก็สวัสดีค่ะคุณลุงโอมและป้าเจี๊ยบค่ะ สวัสดีครับผม นานแล้วที่ไม่ได้เขียนจดหมายมาแต่ก็ติดตามฟังเท่าที่มีเวลานะคะ ขอบพระคุณครับ จะไม่ได้ฟังก็ตอนที่ไปทำงานนั่นแหละค่ะ ฉบับนี้หนูมีปัญหามาถามอีกตามเคยค่ะคงไม่เบื่อนะคะเพราะไม่มีใครจะช่วยคลายปัญหาของลูกผู้หญิงได้เท่าคุณลุงโอมแล้ว อ๋อขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ แหม่ ตอนยังไม่แน่ใจครับกำลังปรับสภาพของรายการให้มันดีขึ้นนะครับแต่ว่าจะปรับได้หรือเปล่ายังไม่รู้ยังกำลังคุยกันอยู่ ค่อยๆไปกันนะคะ ครับค่อยๆเป็นค่อยๆไป เดี๋ยวก็ นะ จะ ครับ มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อย ครับ ๆ แต่ถ้าเป็นจดหมายมาตอบได้ตลอดครับ อันนี้ ใช่ บอกต ค่ะ รงๆนะครับ แล้วก็ขอถามคำถามเลยนะคะ ครับผม ข้อแรกลูกสาวหนูอายุ 14 เพิ่งจะมีรอบเดือนเป็นครั้งแรก 8 วันเมื่อเดือนที่แล้ว แต่พอถึงเดือนที่ 2 ไม่มีเลยค่ะ มันเกิดจากอะไรหรือว่ามีอะไรผิดปกติสำหรับลูกหนูหรือเปล่าคะ ครับผม ข้อ 2 บอกว่าหนูให้ลูกกินยาว่านจอมใจวันละครั้งก่อนนอน 10-15 ซีซีอาโอมน้อยไปหรือเปล่า หรือว่าจะต้องกินยังไงคุณอาโอมช่วยแนะนำด้วยนะคะ ครับผม แล้วก็บอกว่าหนูเจ็บเอวลงมาถึงท้องน้อยเจ็บเป็นระยะ แล้วก็ปวดเอวมากกินยาว่านจอมใจจะช่วยเรื่องแบบนี้ได้หรือเปล่าท้ายนี้ขอให้คุณลุงโอม และพี่เจี๊ยบอยู่คู่รายการเขารักคนอื่นตลอดไปรักและเคารพจากคุณอบ้านผือค่ะ ขอบคุณคุณอบ้านผือนะครับเป็นแฟนรายการเรามานานแล้วนะครับ ใช่ค่ะ วันนี้ที่ถามมาเดี๋ยวผมจะเฉลยให้ฟังนะครับผม ค่ะคำถามแรกที่บอกว่าลูกสาวอายุ 14เนี่ยนะคะ ครับ เพิ่งจะมีรอบเดือนเป็นครั้งแรกเลยมาทีแรกก็8 วันเลย อ้วนนี่แปลกมากนะคะ ปกติส่วนใหญ่มาทีแรกก็กระพอมกระแพมเนาะ ครับผม แต่นี่มาทีแรก8 วันพอเดือนที่ ครับ 2 หายไปเลยค่ะ ครับผม มันเกิดจากอะไรแล้วมันจะเป็นอันตรายอะไรไหม อ๋อ คะ อย่างนี้ไม่มีอันตรายครับ มันเขาเรียกว่าประจำเริ่มจะมีประจำเดือนเนี่ยเด็กสาวๆเนี่ยนะครับ มันจะมีการปรับสภาพ อาจจะใช้เวลาหลายเดือนหน่อยนะก็กว่าจะมาเป็นประจำปกตินะครับ อาจจะมาแค่4-5 วัน หลังจากอีกสักหลายเดือนแล้วแต่สภาพร่างกายของแต่ละบุคคลนะครับอันนี้ไม่ผิดปกติขอให้สบายใจได้ครับอัน ที นี้ นี้ก็เลยให้ลูกทานยาว่านวันละ 10-15 ซีซีน้อยไปหรือว่ามากไป น้อยไปนิดหนึ่งนะครับเพื่อรักษาเพื่อไม่ให้ลูกเราปวดประจำเดือนนะครับ อันนี้หรือว่าจะมีอาการปวดอยู่บ้างนิดหน่อยตอนนี้ก็ไม่เป็นไรกินวันละสัก2 เวลาเช้ากับก่อนนอนนะครับครั้งละ14 แล้วเนี่ย15 ซีซีได้ครับถูกต้องนะ10 หรือ 15เนี่ยเอา15เลยครับกินสัก2 มื้อครับแล้วก็ดูครับพอยิ่งกินไปนับเดือนไปเลยนักประมาณสัก3 เดือนหรือ6 เดือนแล้วเนี่ยผิวพรรณจะเป็นยังไงอันนี้ไว้พิสูจน์เองถ้าดีก็ให้ทานต่อไปเรื่อยๆถ้าหากว่าเป็นผิวพรรณปกติก็อย่าทานถ้าบอกงี้เลย เพราะสุดท้ายที่บอกว่าอันนี้ของปัญหาคุณอเองคือเจ็บเอวลงมาถึงตรงท้องน้อยเจ็บเป็นระยะและปวดเอวมากทานยาว่านจอมใจจะช่วยได้ไหมคะก็พอจะช่วยได้แต่ถ้าให้ถูกตรงกับโรคนะครับกระเบนเหน็บครับ อ๋อใช่ไหม ลองใช้พวกกระเบนเหน็บนี่นะครับแล้วมันจะวันละ3 เวลาเลยครับลองดูครับถ้าเป็นมาก
ทานใหม่ๆบางทีอาจจะมีการเขาเรียกกระทุ้ง อาการเจ็บออกมาวันสองวันไม่ต้องหยุดนะครับทานต่อไปเลย ค่ะ ประมาณวันที่3ที่4เนี่ยอาการมันจะค่อยๆทุเลาลงแล้วบางคนโชคดีทานวันแรกเลยก็อาการทุเลาก็มี ค่ะ นะครับอันนี้ก็บอกได้เลยจำไว้ครับถ้ามีอาการปวดหลังปวดเอวปวดตามหัวเข่านะครับปวดตามน่องหรืออะไรแบบเนี้ยนะครับปวดเมื่อยตามร่างกายเราเนี่ยนะครับให้นึกถึงกระเบนเหน็บครับไม่ผิดหวังวันละ3เวลาครับผม เอาละค่ะ วันนี้เวลาหมดตอบจดหมายครบถ้วนเรียบร้อยค่ะคุณโอมค่ะ ครับสำหรับวันนี้เวลาหมดผมทั้งสองต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ